ปิดไม่มิดบอยพิษนุหลังแต่งภรรยาสวีเดนอยู่กินจนมีทายาทก่อนเฉลยปมแอบซุกลูกสาววัย17ปีล่าสุดบอยพิษนุยอมรับมีลูกสาวอยู่แล้วก่อนแต่งงานโดยเจ้าตัวได้เผยคลิปชื่อว่าบอยเปิดตัวลูกสาวเพราะบอกว่ามีลูกสาวแล้วจริงชื่อน้องชีตาอายุ17ปีซึ่งบอยรับเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กอายุ3ามขวบเป็นลูกของลูกพี่ลูกน้องชื่อบอมซึ่งตอนนี้บอยอยากมีหลานมีลูกจึงรับน้องชีตามาเลี้ยงเป็นลูก รักเหมือนลูกสาวจริงๆก็ถือว่าเป็นลูกสาวเลี้ยงดูแลทุกอย่างมาตลอดเป็นหน้าที่ความรับผิดช,ชอบทั้งหมดส่งเรียนแต่ส่วนใหญ่น้องชิต้าจะอยู่กับคุณย่านอกจากนี้บอยพิษณุยังได้เผยเหตุผลที่ไม่อยากดันให้น้องชิต้าเข้าวงการแม้จะเป็นลูกสาว แม่ลูกสาวอยากจะเป็นศิลปินเพราะอยากให้ลูกสาวพยายามด้วยตนเองเก่งด้วยตนเองจะได้รู้คุณค่าของการมีชื่อเสียงว่ามันสําคัญกว่าจะได้ความสําเร็จมามันไม่ง่ายก็เพราะตอนบอยเองก็พยายามด้วยตนเองเหมือนกันส่วนเรื่องการสอนลูกสาวคนนี้ก็จะเป็นสไตล์เหมือนเพื่อนตอนมอต้นดื้อแต่ตอนมอปลายก็โตขึ้นเริ่มคุยกันรู้เรื่อง เรื่องมีแฟนก็รู้ไม่ได้ห้ามแต่จะคอยสังเกตพฤติกรรมและสอนให้รู้จักป้องกันตนเองอีกทั้งเรื่องรับเฉพาะก็สามารถสอนได้ซึ่งตอนสอนก็รู้สึกอายแต่ก็ต้องเปิดใจคุยกันเพื่อให้ลูกมีประสบการณ์ชีวิตขณะที่น้องชีต้าเผยว่ารักบอยเหมือนพ่อคนนึง่งรักป้าป้าคอยดูแลแล,และซัพพอร์ตมาตั้งแต่เด็กป้าไม่ได้คาดหวังจะให้ชีตามาเลี้ยงดูตอนแก่ แค่หวังว่าให้ได้ทําในสิ่งที่อยากทําและประสบความสําเร็จอย่างไรก็ตามแพผนของคุณพ่อบอยนั้นได้คาดการว่าหลังจากจบม .6 บอยก็มีแผนว่าจะส่งน้องชีตาไปเรียนต่อที่สหรัฐอเมริกาและช่วงนี้ก็ให้อยู่กับอแมนดาภรรยาบ่อยๆเพราะจะได้ฝึกภาษาอังกฤษด้วยขอขอบคุณข้อมูลจาก tofnew ว o o m i n f o ขอบคุณค่ะ